ทุกแรงกริยาย่อมมีแรงปฏิกิริยาที่ขนาดเท่ากันและทิศทางตรงกันข้ามเสมอนี่คือกฎข้อที่3ของเซอร์ไอแซคนิวตันกฎแห่งการเคลื่อนที่ซึ่งเป็นรากฐานของฟิสิกส์ยุคคลาสสิกมันคือความจริงที่อธิบายว่าทำไมสิ่งของถึงตกลงพื้นทำไมรถถึงเบรกหยุดและทำไมจักรวาลทางกายภาพนี้ถึงรักษาสมดุลของมันไว้ได้แต่ถ้าผมบอกคุณว่ากฎข้อนี้ไม่ได้ควบคุมแค่สสารหรือวัตถุที่มองเห็นได้ล่ะถ้าจักรวาลมีกฎทางฟิสิกส์เพื่อควบคุมความสมดุลของโลกกายภาพมันก็ต้องมีกฎอีกข้อที่ถูกสถาปนาขึ้นเพื่อควบคุมมิติทั้ง31ภพภูมิที่เราได้พูดถึงไปในตอนที่แล้วกฎที่ซับซ้อนกว่าแรงโน้มถ่วงกฎที่ทำงานข้ามขอบเขตของกาลเวลาและกฎที่ไม่มีใครหลบหนีพ้นยินดีต้อนรับสู่ตอนที่2ของปริศนาโลกคู่ขนานวันนี้เราจะมาถอดรหัสของสิ่งที่มนุษยชาติเรียกขานกันมานับพันปีด้วยความหวาดกลัวและเคารพกรรมไม่ใช่ในฐานะของความเชื่อปรำปราแต่ในฐานะของพลังงานมืดที่ผูกมัดทุกชีวิตในสังสารวัฏเข้าไว้ด้วยกันมวลสารแห่งการกระทำ The Mass of Action ในทางดาราศาสตร์ฟิสิกส์นักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่าสสารที่เรามองเห็นได้ทั้งดวงดาวโลกหรือแม้แต่ตัวเราเองมีสัดส่วนเพียงแค่ 5% ของจักรวาลเท่านั้นส่วนที่เหลือถูกเติมเต็มด้วยสิ่งที่ตาเปล่ามองไม่เห็นซึ่งเราเรียกมันว่าสสารมืด Dark Matter และพลังงานมืด Dark Energy มันคือสิ่งที่ทำหน้าที่เป็นกาวยึดเหนี่ยวโครงสร้างของเอกภพไม่ให้ฉีกขาดออกจากกันในมิติของจิตวิญญาณก็เช่นกันทุกครั้งที่คุณมีความคิดทุกครั้งที่คุณเอื้อนเอ่ยถ้อยคำหรือทุกครั้งที่คุณลงมือทำบางสิ่งคุณไม่ได้แค่ขยับกลามเนื้อแต่คุณกำลังปลดปล่อยเจตนาออกสู่จักรวาลเจตนานี้ไม่ใช่ความว่างเปล่าแต่มันคือการสั่นสะเทือนของคลื่นความถี่มันคือการสร้างสสารมืดทางวิญญาณที่เราเรียกว่ากรรมเช่นเดียวกับกฎการอนุรักษ์พลังงานในทางฟิสิกส์พลังงานไม่สามารถถูกสร้างขึ้นใหม่หรือทำลายให้สูญหายไปจากจักรวาลได้มันทำได้เพียงเปลี่ยนรูปเท่านั้นเมื่อคุณสร้างการกระทำที่รุนแรงไม่ว่าดีหรือเลวพลังงานนั้นไม่ได้หายไปไหนเมื่อเหตุการณ์จบลงแต่มันถูกบันทึกและฝังตัวอยู่ในโครงสร้างของมิติรอคอยเวลาที่จะสะท้อนกลับมาด้วยแรงปฏิกิริยาที่เท่ากันเสมอความพัวพันเชิงควอนตัมของวิญญาณ Spiritual Quantum Entanglement อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์เคยเรียกปรากฏการณ์หนึ่งในทางควอนตัมว่าการกระทำผีหลอกในระยะไกล Spooky Action at a Distance หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ Quantum Entanglement ทฤษฎีนี้ระบุว่าเมื่ออนุภาค2ตัวเคยมีความเกี่ยวข้องกันมันจะเชื่อมโยงกันตลอดไปไม่ว่ามันจะถูกจับแยกให้อยู่ห่างกันคนละขอบจักรวาลหากมีสิ่งใดเกิดขึ้นกับอนุภาคหนึ่งอีกอนุภาคจะได้รับผลกระทบในเสี้ยววินาทีโดยไม่สนเรื่องระยะทางหรือกฎของแสงหากเรานำทฤษฎีนี้มาอธิบายเรื่องของกรรมมันจะกลายเป็นสิ่งที่น่าขนลุกที่สุดครับลองจินตนาการว่าเมื่อคุณสร้างกรรมที่รุนแรงกับใครสักคนไม่ว่าจะเป็นการพรากชีวิตการทรยศหรือความอาฆาตแค้นฝังลึกวินาทีนั้นจิตวิญญาณของคุณและเขาได้เกิดความพัวพันเชิงควอนตัมขึ้นแล้วคุณทั้งคู่ถูกผูกมัดเข้าด้วยกันด้วยเส้นใยพลังงานของกรรมแม้ร่างกายกายภาพจะแตกดับแม้การเวลาจะผ่านไปนับร้อยปีหรือแม้จิตดวงหนึ่งจะไปเกิดใหม่ในมิติของมนุษย์และอีกดวงติดอยู่ในมิติที่มืดมิดที่สุดแรงดึงดูดแห่งกรรมจะไม่ถูกตัดขาดทะลุผ่านกรอบของการเวลาทะลุผ่านกำแพงของ31ภพภูมิมันคือ GPS ของจักรวาลที่ไม่มีวันคลาดเคลื่อนคลังข้อมูลแห่งอนันตการ The Cosmic Cloud Drive คำถามต่อมาที่ท้าทายทุกตรรกะคือแล้วผลกรรมหรือข้อมูลเหล่านี้ถูกเก็บไว้ที่ไหนเอกภพมีเซิร์ฟเวอร์สำหรับเก็บข้อมูลการกระทำของสิ่งมีชีวิตทุกดวงหรือไม่ในปรัชญาพุทธศาสนานิกายมหายานมีแนวคิดเรื่องอารยวิญญาณหรือคลังเก็บเมล็ดพันธุ์แห่งกรรมในขณะที่ศาสตร์ตะวันตกมีสิ่งที่เรียกว่าบันทึกอาคาชิกคล้ายกับระบบ Cloud Drive ระดับจักรวาลที่บันทึกทุกความนึกคิดทุกการกระทำและทุกผลลัพธ์ของทุกสรรพสิ่งตั้งแต่เกิดบิ๊กแบง
เมื่อถึงจุดที่สมการของจักรวาลเสียสมดุลพลังงานที่ถูกกดไว้ในคลังข้อมูลนี้จะเริ่มทำปฏิกิริยามันจะส่งแรงสะท้อนกลับมาเพื่อบังคับให้เกิดความยุติธรรมบางครั้งมันมาในรูปแบบของอุบัติเหตุที่วิทยาศาสตร์หาคำตอบไม่ได้บางครั้งมาในรูปแบบของความล้มเหลวที่มีตรรกะรองรับสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่คือการคำนวณที่แม่นยำที่สุดของระบบฟิสิกส์แห่งจักรวาลแรงเหวี่ยงกลับของลูกตุ้มกฎแห่งกรรมคือสมการที่สมบูรณ์แบบมันไม่ได้ตัดสินด้วยอารมณ์ไม่มีความสงสารและไม่มีการเจรจาต่อรองมันคือกลไกของธรรมชาติที่ต้องการทวงคืนสมดุลที่สูญเสียไปและเมื่อสมการนี้ถูกเร่งเร้าจนถึงขีดสุดสายใยพลังงานที่เชื่อมต่อระหว่างสองดวงจิตข้ามมิติจะดึงเอาบางสิ่งข้ามรอยแยกของความจริงมาหาเราจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อพลังงานแห่งความแค้นมีมวลมากพอที่จะฉีกกฎเกณฑ์ทางกายภาพของโลกมนุษย์จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อแรงปฏิกิริยานั้นไม่ได้สะท้อนกลับมาเป็นเพียงโชคร้ายแต่กลับมาในรูปแบบของตัวตนที่มีเจตจำนงในตอนหน้าเราจะมาเผชิญหน้ากับกลไกการทวงหนี้ที่น่ากลัวที่สุดในสังสารวัฏพวกเขาคือใครพวกเขาเดินทางข้ามมิติมาแทรกแซงโลกของเราได้อย่างไรเตรียมพบกับสถาปนิกผู้สร้างฝันร้ายในนามของเจ้ากรรมนายเวรครับเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ขอบคุณครับ